เช้าแล้วจริงๆก็สายแล้ว9:30แล้วก็กำลังจะแบบกินข้าวเช้ากันซึ่งวันนี้ไอ้กำลังทำสลัดให้กินอยู่นะคะ กินคลีนบ้าง นี่ โอ้ยน่ากินดู ทุกคนที่มาบ้านคือต้องตื่นเต้นกับมื้อเช้าอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่ามีสลัด ทุกคนก็บอกว่ากินไม่น่าอ้วนนะ แล้วเป็นไง อุ๊ยเยอะนะพอยังพอยัง จ้า นี่ก็คือเมนูของนุ่นๆนะคะ กินผักเข้าไป แล้วของน้องไอซ์นี่อันนี้คือเช้านะคะ เดี๋ยวพอบ่ายเท่านั้นแหละ จัดหนักที่ผ่านมาเรากินหนักมาก กินแบบ อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยไม่กอดกล้องลงไปละกินข้าวก่อนกินข้าวก็มานั่งทำงานนะคะกินข้าวเช้าเสร็จนั่งทำงานต่อแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกออกไปนอกบ้านไปนั่งเล่นหน้าบ้าน ขาอยู่ที่หน้าค่ะอยากได้ไหมเปลี่ยนเป็นไรอ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นโน้ตจุ๊ดมันไม่ไปฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทีวีก็ปิดไม่ได้อ้าวมีหางค้างไม่ปิดว่ะวันนี้เราก็จะไปไหนกันนะ เราไปคาเฟ่กันครับ ไม่ริมทะเล คาเฟ่ริมทะเลกล้องคือใหญ่เกินฉันแบบไม่ชินกับการถ่ายแบบนี้เตรียมใจมาดูดีกว่าวันนี้เป็นวันที่แดดแรงอีกแล้ว เรากำลังจะไปคาเฟ่เกี่ยวกับอะไรนะทูทูบีเราจะไปคาเฟ่ทูทูบีเช้านี้ไอเป็นผู้นำทริปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าคือดูจากเรฟเฟรนซ์มาแล้วก็คือร้านน่ารักมาก เป็นร้านแบบสีแบบพาสเทลแล้วก็เบาะมีเบาะนั่งอยู่ชายหาดแบบชมพูคือน่ารักอะแล้วก็ที่ร้านมีอาหารด้วยมีขนมด้วย แต่ว่าเรากินข้าวกลางวันที่บ้านกันมาแล้วนะคะเราก็เลยจะไปกินขนมแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเฮ้ยการ์ตูนเน็ตเวิร์กเราจะเล่นดีไหมเล่น2 คนมันไม่สนุกหรอกมันต้องมากันเป็นครบแก๊ง เดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านเลยนะ นี่คือทางเข้าร้านอาหารถ้าเราอยากเห็นวิวสวยๆนะคะเราก็ต้องมาทางลัดอย่างเงี้ยค่ะถูกดีป้ายมันเขียนว่าต้องทางนี้นะเห็นนะก็มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็อุ่นใจเราคิดว่าเรามาแบบโอ้โหเราคิดว่าเรามาวันธรรมดาแล้วคนจะน้อยนะคะ มันไม่ใช่ถึงที่เราคิดเลยค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ตรงนี้ได้จากตรงนี้นะจากตรงนี้อ๋อตรงนั้นมันมีบ้านด้วยเห็นปะแสดงว่าต้องมีคนมาพักแน่เลยตอนแรกเราว่าจอดได้ไม่จอดไม่ได้หรอจอดตรงนี้นี่ไอ้เนี่ยเอาหน้าที่ตรงนี้มีรอยรถอยู่ กำลังจะเข้าไปที่ร้านอุ้ย
เรือปะเขามีเรือพายเดินกันนี่ร้านที่เรามาเข้าเลยเฮ้ย น้องหมาอยู่ในใต้น่ะเฮ้ยเรามาถ่ายกันแบบยืนถ่ายบนเรือก็ได้แล้วเราเข้าทางไหนวะเนี่ยน่าจะลงมาโอ้ยวันนี้เรามาทะเลหลายวันแล้วค่ะแต่เราเพิ่งเห็นทะเลก็วันนี้นะคะได้เหยียบทรายก็วันนี้ค่ะโอ้ my god วิธีการเดินทรายอีกแล้วทำไมไอไม่เข้าว่าชอบเลยอะเวลาเหยียบทรายโหแบบแสงมันลงทะเลสวยมากพาไปดูกันนะคะจุดบ้านข้าวหลามมันเผ็ดอันนี้ด้านนอกเราไปด้านนอกแล้วก็สั่งอาหารไปนะคะทุกอย่างเป็นสีชมพูอันนี้เราก็ไปสั่งขนมมาแล้วตอนนี้ข้างนอกคือแบบอากาศร้อนมากเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูที่เราสั่งมีอะไรบ้างนะคะไปไหนอะไรตอนอยู่ด้านหน้านะคะทุกคนอันนี้ด้วยใช่ไหมสองอันนี้นะไม่เคยเดี๋ยวเราถือโอเคจะได้ไม่หล่นอะไรกันแบนอ้าวเราลืมเอาถาดอันเก่าออกอะแล้วก็มีน้ำเต็งโมของเราขอไปจัดแจงก่อนนะคะเค้กน่ารักเอ้ยเค้กค่ะแล้วก็น้ำแตงโมปั่นน่ารักมากมันก็เป็นของเรากินกันเลยนี่นะคะอันนี้เราต้องแบบโรยนะเราจะโรยแล้วนะเอานี่ออกก่อนโอ้ยดูนี่ก่อนทางมันอยู่ตรงไหนกันเนี่ยทางเชื่อมต่อกันก็ได้หมดแล้วหน้าเค้กที่มันสวยๆอะเอาแบบขนาดธรรมดาเขาได้ทุกวันนะแต่ไม่มองกล้องถูกแล้วที่ไม่มองเขาไม่ได้กินเลยไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ้วนนะกินได้กินเถอะเราจะได้หยุดชีวิตคิดนะแต่เหมือนย้อนแสงอร่อย
全不像刚才的，竟然是同样的，他们在这边从来。 ไปก่อนนะคะทำไมอยู่คะตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ที่ริมชายหาดแล้วเดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศแทนไปค่ะไม่เห็นแดดแรงเลยเราขึ้นเรือลำนั้นมานะคะแล้วเราก็ต้องกลับเรือลำนั้น เราก็ใส่รองเท้าผ้าใบมา ลงซองโอ๊ยข้างเป็นชั้นๆตอนนี้นะคะแล้วก็ไม่เห็นที่อะไรถ้าคุณเห็นเงาในเลน ถ้าคุณเห็นเงาในแว่นฉันคุณจะเห็นทะเลได้มาก คุณจะเห็นทะเลได้จากแว่นของฉันเดี๋ยวเราจะแบบไปถ่ายรูปกันนะใช่เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ กลับบ้านหน่อย ภารกิจวันนี้ภารกิจวันนี้นะภารกิจปิกเนี้ย แล้วกี่วันนี้นะคือมาคาเฟ่ริมทะเลให้น้องนุ่นได้เจอทะเลสมัย ใช่ แล้วก็กลับบ้านไปว่ายน้ำก่อนเลยนะ ลืมไปเลยว่าวันนี้เรามีออกกำลังกาย เพราะเรากินมาทุกวันแล้วเราก็ต้อง กินมาทุกวันออกกำลังกายวันเดียว ก็ดีก็ถือว่าได้ออกอ่ะ เย็นนี้หนูอาจจะกินแค่โยเกิร์ตนะคะไม่จะกินอะไร ไม่อยากจะเชื่อเลยอะคือกินแค่โยเกิร์ตยังไงก็หิวแน่นอน และไอก็ต้องลุกมากินอีกแน่นอนกินขนมขบเคี้ยว โยเกิร์ตกับแกรโนล่าไม่ใช่โยเกิร์ตเฉย อ๋อเรื่องกินไส้กรอกค่ะ ไม่เห็นแล้วอ้วนนะ กินไส้กรอกไข่ดาวแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วเนอะอาหารหมดแล้ว มีแค่ไส้กรอกไข่ดาวเอาละขอถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะกลับแล้วนะคะ คือที่ร้านร้อนมากเลยแล้วเราก็อยู่ไม่ไหวแล้วแพ้แดดแบบรุนแรงเดี๋ยวเราจะไปกลับบ้านทำงานค่ะกลับบ้านไม่ทำงานต่อ แล้วเดี๋ยว ก็ไปหาอะไรกินมื้อเย็นยังจะเอาชาเขียวกลับมาบ้านเลยนะคะไม่ใช่เลยถามว่าอร่อยไหมไม่อร่อยเลย แล้วก็แรงมาก คือถ้าแนะนำถ้าไม่อยากได้แสงอะไรก็มาตอนกลางคืนก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบแบบอะไรทะเลหรืออะไรเงี้ยแต่การมีแสงคือทำให้หน้าโกลว์เวอร์ค่ะ ตอนนี้อยู่ในกล้องคือหน้าโกลว์มากเดี๋ยวเราไปทำเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำกันเย็นนี้คลายร้อนออกกำลังกายไปได้วันนี้เราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกแล้วค่ะไปทางไหน เอ้าที่สีตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันจ้าน้องๆพี่ขอซ้อนจักรยานด้วยดิ
ว่ายน้ำก่อนแหละ เย่ บ๊ายบายนี่เราก็มารอเพื่อนตอนนี้เราก็เดินทางกลับกทมกันแล้วนะหลังจากที่อยู่มากี่วันนะเนี่ย มาไม่กี่วัน ตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์กลับบ้านจ้า ไปเจอกันที่กทมเว้ยขอปิดเลยแล้วกัน ปิดละขี้เกียจพูดแล้ว บ๊ายบายข้างหน้ารถตู้แบบที่มันน่านั่งนี่หว่า อยากมาทำงาน ตอนนี้เราก็ถึงกทมแล้ว เราก็อยู่กันในร้านทูดาลิค่ะ เราก็ยังไม่เลิกกินอาหารเกาหลีนะคะ ตอนแรกเราบอกว่าเราเบื่ออาหารเกาหลีแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราก็กลับมากินเกาหลีอีกแล้วค่ะ เมนูที่เราสั่งก็คือเยอะมากจำไม่ได้ เดี๋ยวมาค่อยบอก ตอนนี้ก็รอเพื่อนอายอยู่ค่ะ จะไปไหนกับกล้องค่ะ บรรยากาศร้านต้องอันนี้คือเพื่อนหิวนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้พลังงานทั้งหมดที่เรากินอันเนี้ยเพื่อไปเดินเสียตังค์เดินเฉยๆเดินชม เพราะว่าเราจะให้เพื่อนเราซื้ออย่างเดียวแต่เราจะเดินเป็นเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูอาหารมาจังเหนียวของโปรดอะคุกก็น่ารักมากเลยค่ะคนคุก จะดีใจดี เราคุกให้ทั่วนะคะ เนี่ยเราปิด ข้าวความไหม้ๆเลย ชอบเหรอ นึกถึงอันนี้เลยอ่ะข้าวโพดไหม้อะนาทีเดียวเปลี่ยนชีวิตได้ โอ้โหทุกคนง่ายๆอะทำได้ อืมเอา ประเด็นจ้า เดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วนะเราก็มาจานตังเมียงนะจ๊ะมันต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะอันนี้เป็นเนื้อเฮ้ยอันนั้นเนื้อนี่หว่าอันนี้เป็นหมู ดูชิ้น อร่อยเพื่อนกำลังขมักเขม้นกับการกินมากๆควันออกไปอ่ะเดือดแล้วอ่ะ เผ็ดจังนี่จะเผ็ดขนาดไหนเบานะ มันสุกมาแล้วอ่ะเรียกว่าอืดไปเลยดีกว่า ไปกินก่อนเด้อ ไปกินก่อนแหละไปกินก่อนแหละ